สวัสดีครับขอพาสปอร์ตและตั๋วเครื่องบินด้วยครับสวัสดีครับขอพาสปอร์ตและตั๋วเครื่องบินด้วยครับนี่ค่ะพาสปอร์ตและใบจองโรงแรมของฉันค่ะนี่ค่ะพาสปอร์ตและใบจองโรงแรมของฉันค่ะขอบคุณครับมาเที่ยวประเทศไทยกี่วันครับขอบคุณครับมาเที่ยวประเทศไทยกี่วันครับมาเที่ยว7 วันค่ะจะไปเที่ยวกรุงเทพและพัทยาค่ะมาเที่ยว7 วันค่ะจะไปเที่ยวกรุงเทพและพัทยาค่ะเดินทางมากับใครครับมีเพื่อนมาด้วยไหมครับเดินทางมากับใครครับมีเพื่อนมาด้วยไหมครับมากับครอบครัวค่ะทั้งหมด4 คนค่ะมากับครอบครัวค่ะทั้งหมด4 คนค่ะยินดีต้อนรับครับขอให้เที่ยวให้สนุกนะครับยินดีต้อนรับครับขอให้เที่ยวให้สนุกนะครับขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ มาทำอะไรที่เมืองไทยคะสวัสดีค่ะ มาทำอะไรที่เมืองไทยคะมาท่องเที่ยวกับเพื่อนครับ พวกเราอยากไปเที่ยวทะเลครับ มาท่องเที่ยวกับเพื่อนครับ พวกเราอยากไปเที่ยวทะเลครับ พาสปอร์ตอเมริกาอยู่ได้60 วันโดยไม่ต้องมีวีซ่านะคะพาสปอร์ตอเมริกาอยู่ได้60 วันโดยไม่ต้องมีวีซ่านะคะอ๋อดีเลยครับ เกินพอสำหรับทริปนี้ครับ อ๋อดีเลยครับ เกินพอสำหรับทริปนี้ครับ พักที่ไหนในกรุงเทพคะขอชื่อโรงแรมหน่อยค่ะพักที่ไหนในกรุงเทพคะขอชื่อโรงแรมหน่อยค่ะพักที่โรงแรมแถวสุขุมวิทครับ นี่ครับที่อยู่โรงแรม พักที่โรงแรมแถวสุขุมวิทครับ นี่ครับที่อยู่โรงแรม ตรวจสอบเรียบร้อยค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะตรวจสอบเรียบร้อยค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สวัสดีค่ะ ขอดูตั๋วเครื่องบินขากลับด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ขอดูตั๋วเครื่องบินขากลับด้วยค่ะ นี่ครับตั๋วขากลับและใบจองโรงแรมครับนี่ครับตั๋วขากลับและใบจองโรงแรมครับพักที่โรงแรมไหนในภูเก็ตคะ มีแผนจะไปเที่ยวไหนบ้างคะ พักที่โรงแรมไหนในภูเก็ตคะ มีแผนจะไปเที่ยวไหนบ้างคะ พักที่โรงแรมแถวหาดป่าตองครับและจะไปเที่ยวเกาะพีพีด้วยครับพักที่โรงแรมแถวหาดป่าตองครับและจะไปเที่ยวเกาะพีพีด้วยครับวีซ่าท่องเที่ยวของคุณอยู่ได้ตามกำหนดนะคะ อย่าอยู่เกินเวลาค่ะวีซ่าท่องเที่ยวของคุณอยู่ได้ตามกำหนดนะคะ อย่าอยู่เกินเวลาค่ะ ครับผมจองตั๋วกลับสัปดาห์หน้าแล้วครับไม่เกินแน่นอนครับผมจองตั๋วกลับสัปดาห์หน้าแล้วครับไม่เกินแน่นอนเรียบร้อยค่ะ ขอให้เที่ยวภูเก็ตให้สนุกค่ะ เรียบร้อยค่ะ ขอให้เที่ยวภูเก็ตให้สนุกค่ะ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ สวัสดีค่ะ มาติดต่อเรื่องวีซ่าอะไรคะ สวัสดีค่ะ มาติดต่อเรื่องวีซ่าอะไรคะ ผมใช้วีซ่าเกษียณครับย้ายมาอยู่เชียงใหม่ครับผมใช้วีซ่าเกษียณครับย้ายมาอยู่เชียงใหม่ครับขอเอกสารและพาสปอร์ตด้วยค่ะ ขอเอกสารและพาสปอร์ตด้วยค่ะ นี่ครับเอกสารทางการเงินและที่อยู่ทั้งหมดครับนี่ครับเอกสารทางการเงินและที่อยู่ทั้งหมดครับตรวจสอบเรียบร้อยค่ะ วีซ่านี้อยู่ได้1 ปีนะคะ ต้องรายงานตัวทุก90 วันค่ะ ตรวจสอบเรียบร้อยค่ะ วีซ่านี้อยู่ได้1 ปีนะคะ ต้องรายงานตัวทุก90 วันค่ะ ครับเข้าใจแล้วครับผมจะมารายงานตัวตามกำหนดครับครับเข้าใจแล้วครับผมจะมารายงานตัวตามกำหนดครับข้อมูลถูกต้องค่ะ ขอให้มีความสุขในเชียงใหม่นะคะ ข้อมูลถูกต้องค่ะ ขอให้มีความสุขในเชียงใหม่นะคะ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอโทษค่ะ เข้าแถวตรงนี้ถูกต้องไหมคะ ขอโทษค่ะ เข้าแถวตรงนี้ถูกต้องไหมคะ ช่องนี้สำหรับพาสปอร์ตต่างชาติครับ เชิญต่อแถวได้เลยครับ ช่องนี้สำหรับพาสปอร์ตต่างชาติครับ เชิญต่อแถวได้เลยครับ อ๋อ ใช่ค่ะ ฉันมาจากฝรั่งเศสค่ะ แถวยาวมากเลยนึกว่าผิดช่อง อ๋อ ใช่ค่ะ ฉันมาจากฝรั่งเศสค่ะ แถวยาวมากเลยนึกว่าผิดช่อง ช่วงนี้ผู้โดยสารเยอะหน่อยครับ เชิญยื่นพาสปอร์ตตรงนี้ได้เลยครับ ช่วงนี้ผู้โดยสารเยอะหน่อยครับ เชิญยื่นพาสปอร์ตตรงนี้ได้เลยครับ นี่ค่ะพาสปอร์ต มาเที่ยวสมุย2 สัปดาห์ค่ะ นี่ค่ะพาสปอร์ต มาเที่ยวสมุย2 สัปดาห์ค่ะ ยินดีต้อนรับสู่เกาะสมุยครับ ตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยครับ ยินดีต้อนรับสู่เกาะสมุยครับ ตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยครับ ขอบคุณที่แนะนำและช่วยเหลือนะคะ ขอบคุณที่แนะนำและช่วยเหลือนะคะ ยินดีครับ ขอให้เที่ยวให้สนุกนะครับ ยินดีครับ ขอให้เที่ยวให้สนุกนะครับ สวัสดีครับ กรุณาวางนิ้วชี้ขวาตรงนี้ครับ สวัสดีครับ กรุณาวางนิ้วชี้ขวาตรงนี้ครับ วางตรงนี้ใช่ไหมคะ ต้องกดค้างไว้ไหมคะ วางตรงนี้ใช่ไหมคะ ต้องกดค้างไว้ไหมคะ ใช่ครับ แล้วมองกล้องตรงนี้เลยครับ ใช่ครับ แล้วมองกล้องตรงนี้เลยครับ ถอดแว่นตาด้วยไหมคะ มีหมวกด้วยค่ะ ถอดแว่นตาด้วยไหมคะ มีหมวกด้วยค่ะ ถอดแว่นตาและหมวกด้วยครับนิ่งๆสักครู่นะครับ ถอดแว่นตาและหมวกด้วยครับนิ่งๆสักครู่นะครับ เรียบร้อยไหมคะ เรียบร้อยไหมคะ เรียบร้อยครับ ข้อมูลเข้าระบบเรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณครับ เรียบร้อยครับ ข้อมูลเข้าระบบเรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ เดินทางต่อได้เลยใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะ เดินทางต่อได้เลยใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ภูเก็ตค่ะ ขอพาสปอร์ตด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ภูเก็ตค่ะ ขอพาสปอร์ตด้วยค่ะ สวัสดีครับ วีซ่าของผมอยู่ได้กี่วันครับครั้งนี้ สวัสดีครับ วีซ่าของผมอยู่ได้กี่วันครับครั้งนี้ อยู่ได้ 60 วันค่ะ ดูตรงตราประทับนี้ได้เลยค่ะ อยู่ได้ 60 วันค่ะ ดูตรงตราประทับนี้ได้เลยค่ะ อ๋อ วันหมดอายุอยู่ตรงนี้เอง ชัดเจนมากครับ อ๋อ วันหมดอายุอยู่ตรงนี้เอง ชัดเจนมากครับ ใช่ค่ะ อย่าอยู่เกินกำหนดนะคะ ถ้าอยู่เกินจะโดนปรับค่ะ ใช่ค่ะ อย่าอยู่เกินกำหนดนะคะ ถ้าอยู่เกินจะโดนปรับค่ะ ครับ ผมจะระวังและกลับตามกำหนดแน่นอนครับ ครับ ผมจะระวังและกลับตามกำหนดแน่นอนครับ สวัสดีค่ะ มาเที่ยวหรือมาทำธุระคะ สวัสดีค่ะ มาเที่ยวหรือมาทำธุระคะ มาตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลครับ มารักษาตัวระยะสั้นครับ มาตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลครับ มารักษาตัวระยะสั้นครับ มีใบนัดของโรงพยาบาลไหมคะ ขอดูรายละเอียดหน่อยค่ะ มีใบนัดของโรงพยาบาลไหมคะ ขอดูรายละเอียดหน่อยค่ะ มีครับ นี่ครับใบจากโรงพยาบาลในกรุงเทพ มีตราประทับครบถ้วนครับ มีครับ นี่ครับใบจากโรงพยาบาลในกรุงเทพ มีตราประทับครบถ้วนครับ ดีค่ะ เอกสารครบถ้วนชัดเจนมาก เดินทางปลอดภัยนะคะ ดีค่ะ เอกสารครบถ้วนชัดเจนมาก เดินทางปลอดภัยนะคะ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีค่ะ ขอดูใบยืนยันที่พักในเชียงใหม่ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ขอดูใบยืนยันที่พักในเชียงใหม่ด้วยค่ะ ผมไม่ได้พิมพ์มา เปิดในมือถือให้ดูได้ไหมครับ ผมไม่ได้พิมพ์มา เปิดในมือถือให้ดูได้ไหมครับ ได้ค่ะ ขอตรวจชื่อโรงแรมและวันเข้าพักหน่อยค่ะ ได้ค่ะ ขอตรวจชื่อโรงแรมและวันเข้าพักหน่อยค่ะ
นี่ครับหน้าจอนี้เลยครับ พักทั้งหมด 5 คืนครับ นี่ครับหน้าจอนี้เลยครับ พักทั้งหมด 5 คืนครับ ตรวจสอบเรียบร้อยค่ะ ผ่านจุดตรวจนี้ได้เลยค่ะ ตรวจสอบเรียบร้อยค่ะ ผ่านจุดตรวจนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ถ้าฉันอยากอยู่ต่อ ต้องทำอย่างไรบ้างคะ ถ้าฉันอยากอยู่ต่อ ต้องทำอย่างไรบ้างคะ ต่อวีซ่าได้ที่สำนักงานตม.ค่ะ ต่อวีซ่าได้ที่สำนักงานตม.ค่ะ ในภูเก็ตมีสำนักงานตั้งอยู่ที่ไหนบ้างคะ ในภูเก็ตมีสำนักงานตั้งอยู่ที่ไหนบ้างคะ มีค่ะ อยู่ในตัวเมืองภูเก็ตค่ะ เดินทางไปไม่ยากค่ะ มีค่ะ อยู่ในตัวเมืองภูเก็ตค่ะ เดินทางไปไม่ยากค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณสำหรับข้อมูลและการแนะนำที่ดีนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณสำหรับข้อมูลและการแนะนำที่ดีนะคะ ยินดีค่ะ เที่ยวภูเก็ตให้สนุกนะคะ ยินดีค่ะ เที่ยวภูเก็ตให้สนุกนะคะ สวัสดีครับ มาคนเดียวหรือมาเป็นกลุ่มครับ สวัสดีครับ มาคนเดียวหรือมาเป็นกลุ่มครับ มาคนเดียวครับ อยากมาพักผ่อนยาวๆที่ทะเลครับ มาคนเดียวครับ อยากมาพักผ่อนยาวๆที่ทะเลครับ พักที่เกาะสมุยทั้งหมดกี่สัปดาห์ครับ ครั้งนี้ พักที่เกาะสมุยทั้งหมดกี่สัปดาห์ครับ ครั้งนี้ พักประมาณ3 สัปดาห์ครับ ชอบความสงบของที่นี่ครับ พักประมาณ3 สัปดาห์ครับ ชอบความสงบของที่นี่ครับ ทะเลสมุยสวยมากครับ ขอให้มีความสุขกับการพักผ่อนนะครับ ทะเลสมุยสวยมากครับ ขอให้มีความสุขกับการพักผ่อนนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สวัสดีค่ะ ได้รับตราประทับวีซ่าเรียบร้อยนะคะ สวัสดีค่ะ ได้รับตราประทับวีซ่าเรียบร้อยนะคะ ใช่ค่ะ เพิ่งทำเสร็จมาจากเคาน์เตอร์โน้นค่ะ ใช่ค่ะ เพิ่งทำเสร็จมาจากเคาน์เตอร์โน้นค่ะ ขอดูพาสปอร์ตเพื่อบันทึกข้อมูลเข้าระบบสักครู่ค่ะ ขอดูพาสปอร์ตเพื่อบันทึกข้อมูลเข้าระบบสักครู่ค่ะ นี่ค่ะ พาสปอร์ตและเอกสารการเดินทางทั้งหมดค่ะ นี่ค่ะ พาสปอร์ตและเอกสารการเดินทางทั้งหมดค่ะ เรียบร้อยค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีครับ มาเที่ยวประเทศไทยครั้งแรกหรือเปล่าครับ สวัสดีครับ มาเที่ยวประเทศไทยครั้งแรกหรือเปล่าครับ ไม่ใช่ค่ะ นี่เป็นครั้งที่2ที่ฉันมาเที่ยวค่ะ ไม่ใช่ค่ะ นี่เป็นครั้งที่2ที่ฉันมาเที่ยวค่ะ ดีครับ ครั้งนี้จะไปเที่ยวที่ไหนบ้างครับ ดีครับ ครั้งนี้จะไปเที่ยวที่ไหนบ้างครับ จะไปเที่ยวพัทยาและเดินซื้อของในกรุงเทพค่ะ จะไปเที่ยวพัทยาและเดินซื้อของในกรุงเทพค่ะ ขอพาสปอร์ตและใบจองโรงแรมที่พัทยาด้วยครับ ขอพาสปอร์ตและใบจองโรงแรมที่พัทยาด้วยครับ นี่ค่ะ เอกสารทั้งหมดและตั๋วขากลับค่ะ นี่ค่ะ เอกสารทั้งหมดและตั๋วขากลับค่ะ เอกสารเรียบร้อยครับ ขอให้เที่ยวให้สนุกนะครับ เอกสารเรียบร้อยครับ ขอให้เที่ยวให้สนุกนะครับ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ